สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเจอกันหลายท่านก็รู้สึกดีใจนะคะเมื่อกี้ที่ฟังเหมือนครึ่งหนึ่งมางานปีที่แล้วใช่ไหมคะนี่ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลเรานะคะที่จริงเนี่ยเจตนาของผู้จัดอยากจะให้เป็นงานลักษณะไม่เป็นทางการนะคะคุยกันสบายๆนะคะแต่ว่าด้วยห้องด้วยโรงแรมนะคะก็ขออภัยที่มันอาจจะดูเป็นทางการนิดนึงนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คิดว่าสนุกนะคะทุกเซสชันทั้งเรื่องของการนำเสนอแล้วก็วงเสวนานะคะก็ขออนุญาตแค่แนะนำสั้นๆว่าวันนี้ทำไมธีมถึงเป็นเรื่อง Time to Walk the Talk นะคะก็สืบเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่เราพยายามจัดทำฐานข้อมูลแล้วก็ tracker ขึ้นมาเพื่อติดตามการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับโลกรวมในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการนำเสนอก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายว่าเราใช้ methodology หรือระเบียบวิธีอะไรนะคะในการจัดทำรวมถึงวงเสวนาก็จะเน้นเรื่องภาพรวมเน้นเรื่องโอกาสและความท้าทายเป็นภาพกว้างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านที่สนใจงานของปีที่แล้วเราไม่ได้รับฟังก็ยังเข้าไปดูใน YouTube ของ CFNT ได้นะคะก็ยังคงมีคลิปวิดีโอคลิปการเสวนารวมถึงการนำเสนอในลักษณะเป็นบทความต่างๆอยู่นะคะมันก็จะเห็นว่าปีที่แล้วก็จะรับเกียรติจากค่อนข้างจะเป็นระดับผู้ดำเนินนโยบายนะคะพอมาปีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าคงไม่จำเป็นละที่จะต้องอธิบายว่าทำไปทำไมนะคะแล้วเรื่องโรครวนเนี่ยผลกระทบมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็คิดว่าได้เวลา move on นะคะเปลี่ยนจากคำว่า why ทำไปทำไมเป็นคำว่า how จะทำอย่างไรดีนะคะในฐานะที่เราสนใจเรื่องการเงินเราก็สนใจว่าเงินลงทุนเนี่ยถ้าเป็น mitigation เรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะทำให้มัน effective หรือว่าได้ประสิทธิผลมากขึ้นได้อย่างไรนะคะก็เลยเป็นที่มาของวงเสวนาวงแรกแล้วก็จุดเน้นนะคะซึ่งในการนำเสนอการตีความข้อมูลเนี่ยเราก็พยายามจะมองเรื่องนี้เหมือนกันนะคะส่วนในช่วงบ่ายเป็นเรื่องของ adaptation เรื่องการปรับตัวต่อโลกรวนซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็มีความหลากหลายนะคะเพราะว่าถ้าเราบอกว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยตัวชี้วัดหลักคือเรื่องของ CO2 เรื่องของก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้ประเด็นการปรับตัวเนี่ยตัวชี้วัดซับซ้อนหลากหลายมากนะคะขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพยายามจะปรับตัวต่อผลกระทบด้านไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในยุคที่ประเทศไทยเราก็เริ่มคุ้นเคยมากขึ้นหลายท่านอาจจะเริ่มได้ยินคำว่า nature based solution นะคะ NBS หลายบริษัทก็เริ่มมีกิจกรรมหรือเริ่มมีฝ่ายนะคะขึ้นมาทำเรื่องนี้ตอนนี้เริ่มไกลถึงคำว่า nature positive แล้วนะคะก็เลยคิดว่าก่อนที่เราจะงงกันไปมากกว่านี้เนี่ย CFNT ก็ขอชวนกลับมาตั้งหลักกันนิดนึงนะคะว่าเงินที่เราลงไปแล้วที่เราเชื่อว่าเป็นการปรับตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอย่างที่เราคาดหวังหรือผู้อีกอย่างก็คือมันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น maladaptation หรือการปรับตัวที่ก่อโทษนะคะเพราะฉะนั้นในฝั่งของช่วงบ่ายก็เลยจะเชิญชวนนะคะอันนี้ก็พยายามจะขายของนะคะว่าอยากให้ทุกท่านอยู่ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าประเด็นทั้งเรื่องของ mitigation หรือการลดก๊าซเรือนกระจกและ adaptation การปรับตัวเนี่ยคิดว่ามีประเด็นน่าสนใจนะคะแล้วก็ทั้ง2เซสชันรวมถึงการนำเสนอของทีมงานก็คงหวังว่าจะช่วยให้ฉายภาพมากขึ้นนะคะว่าการที่เราจะ walk the talk หรือทำให้การลงทุนมันได้ประสิทธิผลตรงเป้าตรงจุดมากกว่าเดิมเนี่ยเราควรจะต้องคิดเรื่องอะไรกันบ้างนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านล่วงหน้านะคะขอขอบคุณผู้แทนจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือว่าที่เราเรียกชื่อเล่นว่ากรมโลกร้อนนะคะท่านก็ให้เกียรติมาเป็นคีย์โน้ตนะคะกล่าวปิดงานในช่วงบ่ายด้วยนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความก่อนอื่นเลยความสนุกนะคะ จากงานในวันนี้นะคะถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะกลับไปอ่านระเบียบวิธีเราว่าทำยังไงเนี่ยตัวชาร์ตที่เราใช้เรื่องของข้อมูลรวมถึงไฟล์ระเบียบวิธีวิจัยรวมถึงไฮไลท์นะคะไฮไลท์ที่ทั้งในส่วนของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการปรับตัวเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วจากเว็บไซต์ของ CFNT นะคะก็ขอบคุณแล้วก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยมาบอกว่าวันนี้อยากให้สนุกกันนะครับผมลืมไปว่าเมื่อกี้พี่ยุ้ยพูดไปเนี่ยก็ผมลืมไปว่ามีอีกหน่วยงานหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่ลืมให้ปรบมือกันนะครับคือภาคนโยบายแล้วก็หน่วยงานราชการนะครับขอเสียงปรบมือนิดนึงครับเช็คหน่อยว่ามีใครมาจากหน่วยงานราชการหรือภาคนโยบายครับโอเคขอบคุณนะครับคุณนัทตบมือทุกอันเลยนะครับเป็นทุกอย่างเลยนะครับวันนี้นะครับใช่ครับคุณนัทก็คือคุณธนิดารอเสรีวานิชนะครับหัวหน้าทีมวิจัยของ CFNT นะครับวันนี้ก็จะมีโจทย์ว่าจะต้องปรบมือทุกรอบเนี่ยแปลว่าจะต้องขึ้นมานำเสนอนะครับเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเพื่อการลดก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณพี่นัทนิดนึงครับเชิญเลยครับแล้วก็ระหว่างพี่นัทเดินนะครับจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าช่วงเช้านี่นะครับโจทย์มันคือ mitigation ใช่ไหมครับคือการลดก๊าซเรือนกระจกส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็น adaptation นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ทั้งเช้าทั้งช่วงบ่ายเนี่ยสนุกทั้ง2ช่วงเลยอยากชวนให้ทุกท่านอยู่กันนะครับพี่นัทพร้อมไหมครับ
ครับงั้นขอเสียงปรบมือให้พี่นัทอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญเลยครับ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะที่ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ก็ดิฉันธนิดา รอเสรีวานิชนะคะหรือว่าชื่อเล่นชื่อนัทนะคะก็เป็นหัวหน้าทีมวิจัยของ Climate Finance Network Thailand ค่ะอันนี้อาจจะต้องปีที่แล้วนะคะ TFNT ได้เปิดเผยเป็นแผนภูมิทัศน์ Thailand Climate Finance Landscape นะคะหรือว่าเป็นภูมิทัศน์ทางการเงินที่เราเนี่ยเอาไปใช้ปรับตัวกับภาวะโลกร้อนนะคะซึ่งเราก็ติดตามด้วยการเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า Climate Finance Tracker ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เราใช้ดูว่าเงินทุนนะคะมาจากแหล่งไหนและไปที่แหล่งไหนนะคะปีแล้วเป็นปีแรกนะคะเป็นเครื่องมือแรกในประเทศไทยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นว่าเงินทุนมาจากทางไหนบ้างและไปที่ภาคเศรษฐกิจใดปีนี้เป็นปีที่2นะคะแต่ว่าเรายังใช้ระเบียบวิธีวิจัยเดิมก็คือใช้คล้ายๆว่าก็คือเก็บข้อมูลต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะก็และวิธีที่เราใช้ก็คือว่าเราใช้วิธีเก็บข้อมูลจาก bottom up นะคะจากล่างขึ้นบนนั่นก็หมายความว่าเราเก็บข้อมูลเป็นรายโครงการหรือว่ารายบริษัทนะคะค่อยๆไล่ดูทีละหน่วยงานเช่นสมมติถ้าเป็นภาครัฐเราเปิดจากขาวคาดแดงนะคะถ้าสมมติเป็นภาคเอกชนเราเปิดจากรายงานประจำปีที่ทุกท่านได้นำออกสู่สาธารณะนะคะแล้วก็จะเก็บข้อมูลในแบบนั้นแต่ในปีนี้ปี 2026 นะคะก็พิเศษยิ่งขึ้นที่ว่าเราได้มีการทำโฟกัสกรุ๊ปมีการสัมภาษณ์และมีการแจกแบบสอบถามไปให้หน่วยงานอื่นๆที่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลในสาธารณะตามสาธารณะนะคะได้รับรู้ด้วยปีนี้ก็จะมีความพิเศษตรงนั้นค่ะพอเราเห็นเงินทุนของทั้ง2ปีนะคะก็อย่างที่พี่ยุ้ยบอกก็คือเราอยากจะชวนคิดกันต่อว่าเราพูดแล้วนะคะพูดจริงนะคะเริ่มทำจริงแล้วแต่ว่าจะทำถึงไหมวันนี้เราก็จะมาดูกันคำว่าทำถึงด้วยคำว่าประสิทธิผลค่ะอันนี้ก็เริ่มจากการที่ว่าจริงๆผลกระทบจากโลกรวนนะคะทุกคนทราบดีว่ามันมาแล้วนะคะแล้วก็มันกระทบจริงๆในทั้งเศรษฐกิจเองแล้วก็เงินในกระเป๋าของพวกเรานะคะก็จากภาพที่เห็นทางด้านซ้ายนะคะเป็นภาพน้ำท่วมซึ่งกรมชลประทานค่ะออกมาประกาศว่าฝนที่ทำให้หาดใหญ่น้ำท่วมเนี่ยคือฝน300 ปีฝน300 ปีนี่คือฝนที่มีโอกาสเกิดน้อยมากๆนะคะอาจจะ1 ใน 300 ปีจริงๆมันเป็นแค่ชื่อค่ะแต่ว่าก็แสดงถึงโอกาสที่เกิดน้อยแต่ว่าด้วยภาวะโลกรวนที่ทำให้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยมันรุนแรงขึ้นนะคะวัฏจักรของน้ำก็รุนแรงขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ฝน300 ปีเนี่ยอาจจะมีโอกาสเกิดมากขึ้นหรือว่าบ่อยขึ้นมีโอกาสเกิดซ้ำได้อีกนะคะทางด้านขวาของท่านก็คือธนาคารโลกนะคะ World Bank ก็ออกมาประกาศเหมือนกันว่าโลกรวนเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเติบโตมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยนะคะถ้ามองไป25 ปีข้างหน้าเนี่ยการที่ไทยเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองหรือว่าอยากจะมุ่งไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงเนี่ยก็อาจจะมีความท้าทายยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าสมมติดูในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะคะโลกรวนจะฉุดให้ GDP ไทยเนี่ยลดลงถึง 14% ภายในปี 2050 ถ้าสมมติว่าลองทอนกลับมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอัตราการเฉลี่ยเติบโตของประเทศนะคะในแต่ละปีเนี่ยอาจจะลดลงราวๆประมาณ0.5%นะคะ 0.5%แต่มันจะลดลง 0.5% ไปทุกๆปีนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่ว่าไทยเนี่ยจะก้าวไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นผลกระทบจากโลกรวนที่เราเห็นได้แล้วนะคะทีนี้ถามว่าเราเห็นผลกระทบแล้วเนี่ยประเทศไทยเราอยู่เฉยหรือเปล่านะคะก็จริงๆประเทศเราไม่ได้อยู่เฉยนะคะเราเห็นเงินทุนจากตัว Thailand Climate Finance Tracker เนี่ยค่ะว่ามีเงินลงทุนไปยังภาคต่างๆทั้งภาคการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะหรือที่ว่าเราเรียกว่า mitigation finance แล้วก็เงินที่นำไปสู่การตั้งรับปรับตัวต่อภาวะโลกรวนนะคะหรือว่า adaptation finance ซึ่งสองภาคนี้ก็ภาคเป็นภาคการลดก๊าซเรือนกระจกก็ประมาณ2 ล้านล้านนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นภาคการต้องรับปรับตัวเนี่ยก็จะน้อยลงมาประมาณ 14% ของ mitigation finance อยู่ที่ 279,000 ล้านนะคะเราเห็นแล้วว่ามันมี how much มันมีเงินนะคะเงินมันเข้ามาแล้วแต่คำถามต่อไปที่เราสนใจแล้วก็อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือ how well ก็คือเราทำถึงไหมเราทำได้ดีแค่ไหนนะคะคำถามต่างๆที่ผุดขึ้นมาก็มีทั้งว่าเราได้ลงทุนในเทคโนโลยีที่คุ้มค่าที่สุดแล้วหรือยังนะคะใครได้ประโยชน์มีใครที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรือเปล่านะคะหรือว่าการที่เราลงทุนในเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำต่างๆเนี่ยมันมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับหรือว่ามีโครงสร้างที่เอื้อให้เกิดการ mass adoption หรือว่าการที่ใช้เทคโนโลยีนี้อย่างกว้างขวางหรือไม่นะคะแล้วสุดท้ายที่เราจะชวนคุยวันนี้ก็คือที่ปรับตัวไปแล้วเนี่ย
มันยิ่งแก้ยิ่งพังยิ่งแก้ยิ่งแย่หรือที่เราเรียกว่าการปรับตัวที่ก่อโทษที่เป็น maladaptation หรือเปล่านะคะก็อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่เราจะไขกันทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายค่ะก่อนที่จะไปถึงการเงินเพื่อการลดการเรือนกระจกในรายละเอียดนะคะอาจจะลองเล่าคร่าวๆก่อนว่าทั้งภาพใหญ่ของ mitigation และ adaptation มีอะไรบ้างนะคะถ้าภาพใหญ่ของ mitigation เนี่ยเราเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2018 จนถึงพฤษภาคม 2026 นะคะมีเงินลงทุนรวมทั้งสิ้นราว 2 ล้านบาทก็ตามที่ได้กล่าวแล้วนะคะก็คือในปีนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วจนถึงพฤษภาคมปีนี้ก็มีเงินทุนเพิ่มขึ้นประมาณ 416,000 ล้านบาทนะคะแต่ถามว่าเทรนด์แต่ละปีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็บอกได้เลยมันสวิงค่ะมีขึ้นมีลงไปแต่ละปีนะคะแล้วก็ไปขึ้นสู่จุดพีคหรือจุดสูงสุดในปี 2025 ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นผลพวงหรือว่าผลรับลูกมาจากนโยบายของรัฐที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะคะทั้งที่เราเห็นจาก NDC หรือว่าแผนNational Determined Contribution นะคะที่เราไปประกาศกับ UNF กับนานาประเทศว่าเราจะปรับเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะหรือว่า Net Zero เนี่ยจากปี 2065 เป็น 2050 ซึ่งมันท้าทายขึ้นนะคะแปลว่าทุกภาคส่วนเนี่ยต้องร่วมแรงแข่งขันกันมากขึ้นนอกจาก NDC 3.0 แล้วเรายังเห็นร่างพรบ Climate Change นะคะหรือว่าร่างพรบที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งก็มีการออกร่างออกมามีการทำประชาพิจารณ์และมีการประกาศความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งในนั้นก็มีองค์ประกอบของทั้งเรื่องของมาตรการราคาคาร์บอนรวมไปถึงการจัดตั้งกองทุน Climate Change Fund ที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นหลังจากที่พรบนี้ออกนะคะเราก็เห็นโมเมนตัมของมันนะคะแล้วสุดท้ายก็คือแรงขับเคลื่อนอีกหนึ่งมาจากภาคการเงินนะคะที่หน่วยงานในภาคการเงินเนี่ยได้ออกตัวมาตรฐาน Thailand Taxonomy นะคะซึ่งครบทั้ง6เซกเตอร์แล้วก็ทำให้ภาคส่วนต่างๆนะคะทั้งภาครัฐเองภาคเอกชนก็เริ่มขับเคลื่อนการลงทุนไปยังภาคการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะส่วนภาพของการปรับตัวตั้งรับปรับตัวต่อภาวะโลกรวนเนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องคือมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นไปเหมือนภาค mitigation นะคะก็เห็นได้ว่าจากปี 2018 จนถึงพฤษภาคม 2026 เนี่ยก็มีเงินรวมทั้งสิ้นนะคะเงินลงทุนรวมทั้งสิ้นราวๆจริงๆตีก็ประมาณ 280,000 ล้านบาทนะคะขออภัยซึ่งแม้ว่ากราฟที่ท่านเห็นเนี่ยมันอาจจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าตัวใช่ไหมคะแต่จริงแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่เราเนี่ยไปเก็บข้อมูลย้อนหลังด้วยนะคะจากจริงๆแล้วในปีที่แล้วฐานข้อมูลเนี่ยค่ะมันเริ่มที่ปี 2020 แต่เราก็อยากจะให้มันอินไลน์ไปกับตัว mitigation นะคะก็เลยปรับเป็นปี 2018 เหมือนกันก็เลยทำให้เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะแต่ว่าถ้าสมมติดูแค่เฉพาะปีเดือนมิถุนายน 2025 จนถึงพฤษภาคม 2026 เนี่ยก็เพิ่มราวๆน่าจะประมาณ100,000 ล้านบาทนะคะประมาณ99 บิลเลียนนะคะทีนี้ถ้าดูเทรนด์นะคะก็จะอันนี้เทรนด์ค่อนข้างเป็น upward trend ก็คือมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะอาจจะมาจากการที่คนเริ่มรู้จักแล้วว่า climate adaptation คืออะไรนะคะสามารถแยกได้ว่าอะไรคือ adaptation มี climate rationale มีทำไปเพื่อตั้งรับปรับตัวกับภาวะโลกรวนกับการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมเฉยๆนะคะนี่ก็พอเริ่มแยกได้แล้วเนี่ยมันก็เริ่มสกัดออกมาเป็นเงินทุนได้นะคะถ้านับจากปี 2018 ไปจนถึงปี 2026 ก็คือมีเพิ่มขึ้นเกือบ5 เท่านะคะหรือว่า 4.7 เท่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ adaptation ก็ยังถือว่าน้อยมากนะคะเทียบกับความต้องการเงินลงทุนทั้งหมดค่ะซึ่ง adaptation เราจะพูดในภาคบ่ายนะคะภาคเช้านี้เราจะมาเจาะลึกการลงทุนที่เป็น mitigation finance ค่ะอันนี้เป็นแผนภาพที่เราภูมิใจอีกปีหนึ่งนะคะปีที่แล้วถ้าใครได้มาใครเป็นแฟนคลับ CF&T นะคะก็จะเห็นรูปนี้ไปแล้วนะคะปีนี้เป็นปีที่2ที่เราก็ได้เติมเงินเพิ่มเข้าไปนะคะเติมมูลค่าเติมข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะคะก็ทั้งหมดมี2 ล้านบาทนะคะ 1.3 ล้านบาทมาจากภาคเอกชนก็จะเห็นได้เลยว่าเป็น2เส้นแรกนะคะเป็นเส้น corporate แล้วก็เส้น commercial bank นะคะคือเงินทุนจากบริษัทต่างๆแล้วก็เงินทุนจากธนาคารพาณิชย์นะคะที่เป็น2 ลำดับแรกทีนี้โอเคเป็น2 ลำดับแรกนะคะโดยบริษัทและธนาคารพาณิชย์เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยก็คือเกินครึ่งนะคะประมาณ 67% นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีจุดเริ่มต้นที่ดีและมีโมเมนตัมอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือเห็นว่าเอกชนไทยยังสนใจที่จะลงทุนในเศรษฐกิจสีเขียวยังตื่นตัวยังมีความต้องการที่จะเพิ่มขีดความสามารถตัวเองในการที่จะจัดการกับภาวะโลกรวนหรือว่าเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะส่วน
ภาครัฐเองก็ไม่น้อยหน้านะคะก็มีการเพิ่มเงินลงทุนเหมือนกันซึ่งรัฐเนี่ยก็จะไปลงทุนในอินฟราสตรัคเจอร์เป็นส่วนใหญ่นะคะเช่นในโครงการเกี่ยวกับระบบรางหรือว่าเป็นระบบน้ำนะคะการจัดการน้ำแต่ว่ามีส่วนแต่ภาคอื่นๆนะคะถ้าไม่ใช่ State Owned ก็คือ SOE นะคะภาคอื่นๆที่อยู่ทางด้านขวามือของท่านนะคะก็มีส่วนน้อยมากอย่างไม่มีนัยสำคัญนะคะซึ่งก็อยากจะเน้นว่าเนี่ยเงินลงทุนจากต่างประเทศนะคะหรือว่าเงินจากธนาคารพัฒนาระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยก็อาจจะไทยอาจจะยังมีรูมหรือว่ามีช่องว่างที่ให้ตักตัวขึ้นไปอีกซึ่งจริงๆแล้วแหล่งเงินทุนระหว่างประเทศเนี่ยเป็นแหล่งที่ปกติแล้วประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะมักจะแท็บออนหรือว่าใช้ประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านในภาคพลังงานทีนี้เราดูแล้วนะคะว่าโอเคภาค mitigation เนี่ยภาพก็คือภาคเอกชนเป็นคนนำในตลาดนี้นะคะมันจะไปสู่ภาคเศรษฐกิจไหนบ้างนะคะถัดมาก็คืออันนี้ค่อนข้างอาจจะไม่ได้แปลกใจเท่าใดนะก็คือไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่ว่าเงินทั้งหมดจะไปลงเงินส่วนใหญ่นะคะจะไปลงที่ภาคพลังงานแล้วก็ภาค transport คือภาคขนส่งนะคะเพราะยังไงก็ตาม energy หรือภาคพลังงานเนี่ยก็เป็นหัวใจของการลดก๊าซเรือนกระจกอยู่แล้วซึ่งในปีนี้ก็มีเป็นสัดส่วนราว 45% นะคะเกือบครึ่งก็ลงไปที่ภาคพลังงานส่วนใหญ่ของภาคพลังงานเนี่ยก็เป็นโครงการที่เป็นโซลาร์ PV นะคะหรือว่าเป็น renewable หลายอย่างรวมกันนะคะเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมการจัดการ waste to energy รวมกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วไทยก็ได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์ที่เรามีแสงแดดตลอดปีด้วยแล้วก็ในปัจจุบันต้นทุนการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็เริ่มถูกกว่าผลิตด้วยก๊าซแล้วซึ่งนั่นก็หมายความว่าการที่เราซื้อโซลาร์เซลล์มาติดที่บ้านนะคะก็จะอาจจะถูกกว่าการที่เราไปซื้อจากกริดนะคะทีนี้ภาค transport ก็เป็นภาคที่2นะคะนี่ก็ถามว่าแปลกใจไหมก็จริงๆมันเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะหรือว่าการลงทุนผลิตแบตเตอรี่ EV ผลิตรถ EV ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่เป็น capital intensive หรือว่ามีมูลค่าสูงอยู่แล้วส่วนภาคอื่นๆนะคะก็นับว่ามีการลงทุนที่น้อยมากอย่างแทบจะไม่มีนัยสำคัญนะคะแม้ว่าเราจะเห็นว่าภาค building เนี่ยหรือว่าภาคการก่อสร้างและอาคารเนี่ยมีเงินทุนเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เยอะมากเลยแต่ว่าพอรวมทั้งเซกเตอร์แล้วก็มีเพียง 3% ของเงินลงทุนทั้งหมดเท่านั้นนะคะอีกก้อนหนึ่งนะคะที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากไม่แพ้กันก็คือก้อน undetermined นะคะสีฟ้าตรงกลางก้อนนี้นะคะคือก้อนที่เราไม่สามารถจัดประเภทได้เนื่องจากว่ารายงานประจำปีหรือว่ารายงานความยั่งยืนเนี่ยที่เราเข้าไปเก็บข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้แยกประเภทมาให้อาจจะบอกว่ามีการลงทุนในโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่รับมือกับภาวะโลกรวนเนี่ย20,000 บาท200,000 บาทแต่เราไม่สามารถบอกได้ค่ะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราไม่สามารถแยกได้ว่าไปที่เซกเตอร์ไหนแล้วก็เป็นในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพภูมิทัศน์ทางการเงินนะคะ financial landscape ของ climate mitigation ก็คือภาคเอกชนยังเป็นคน lead อยู่นะคะเงินประมาณ2 ใน 3มาจากภาคเอกชนแล้วก็เงินประมาณ2 ใน 3เช่นกันก็ไปลงในภาคพลังงานแล้วก็ภาคขนส่งค่ะซึ่งก็ค่อนข้างกระจุกตัวแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่ามันก็เป็นโครงการที่ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างมากนะคะถัดไปนะคะเราเห็นแล้วว่ามีเงินลงทุนจริงนะคะ how much เราเห็นแล้วถัดไปเราจะดูว่า how well นะคะหรือว่าเราทำถึงหรือเปล่ามันมีประสิทธิผลหรือเปล่านะคะคำว่าประสิทธิผลนะคะเราขอนำเสนอใน2มุมนะคะมุมแรกก็คือ abatement cost abatement cost เนี่ยเราอาจจะเรียกสั้นๆว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะคะ abatement cost ก็คือต้นทุนสุทธิชื่อมันจะยาวนะคะต้นทุนสุทธิที่ใช้ในการลดก๊าซเรือนกระจก1 ตันนะคะซึ่งก็ประมาณว่าถ้าเราจะลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราจะต้องลงทุนมีต้นทุนเท่าไหร่นะคะซึ่งต้นทุนเนี้ยคิดง่ายๆนะคะมันก็จะเหมือนป้ายราคาที่เอาไปแปะไว้ตามมาตรการหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเพื่อที่จะบอกว่ามาตรการหรือว่าเทคโนโลยีนั้นอ่ะมันคุ้มค่าแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าถ้าสมมติดูในสมการเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีทั้งเงินลงทุนอยู่แล้วก็มีความคุ้มค่าหรือว่าการประหยัดที่เกิดขึ้นจริงเช่นสมมติว่าเราลงทุนในโซลาร์เซลล์เราต้องลงทุนไปก่อนทีนี้ถ้าสมมติว่าเราสามารถประหยัดค่าไฟที่เราประหยัดได้เนี่ยมันสูงกว่าเงินลงทุนไปก็แปลว่าการลงทุนนั้นคุ้มค่านะคะซึ่ง abatement cost เนี่ยยิ่งต่ำก็ยิ่งต่ำก็แปลว่าส่วนต่างระหว่างการลงทุนกับผลลัพธ์เนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วซึ่งก็ถือว่าดีหรือว่าถ้าสมมติติดลบเนี่ยก็แปลว่าส่วนประหยัดเนี่ยมันสูงกว่าก็ยิ่งจะถือว่าคุ้มค่านะคะข้อที่1คือ abatement cost คุ้มไม่คุ้มนะคะข้อที่2ที่เราดูประสิทธิผลนะคะก็คือเรื่องการที่ว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีแล้วเนี่ยแล้วเราใช้มันจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะจริงๆมันก็อาจจะเรียกได้ว่าตันไม่ตันหรือว่าไปต่อได้
ไกลแค่ไหนคือไกลแค่ไหนนะคะก็คือเราจะดูเรื่องการลงทุนใน enabling infrastructure enabling infrastructure เนี่ยคือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่มันจะเอื้อให้เกิดการ adopt หรือว่าเกิดการใช้งานเทคโนโลยีนั้นๆนะคะเช่นสมมุติว่าเราผลิตรถ EV เยอะมากมายเยอะมากผลิตแบตเตอรี่เราเป็นฮับในการส่งออกรถยนต์ EV แต่เราแทบจะไม่ได้ลงทุนในสถานี charging station เลยหรือเน็ตเวิร์กที่ทำให้การใช้รถ EV เนี่ยมันไปต่อได้ยาวจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่เราลองชวนคุยดูว่าเรามองประสิทธิผลใน2มุมนี้นะคะสำหรับ abatement cost นะคะอันนี้เราลองเทียบ abatement cost ซึ่งก็คือต้นทุนการลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิใช่ไหมคะป้ายราคากับเงินลงทุนจาก Thailand Climate Finance Tracker นะคะทางด้านซ้ายคือ abatement cost นะคะตรงกลางคือเทคโนโลยีที่เราหยิบมาจาก NDC 3.0 และเป็นเทคโนโลยีที่เราเห็นการ adoption ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะทางด้านซ้ายก็จะเป็นทางด้านขวาจะเป็นเงินลงทุนจาก tracker นะคะ abatement cost เราก็เรียงจากอันที่คุ้มค่าที่สุดนะคะลงไปถึงอันที่ต้นทุนแพงที่สุดเราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วค่ะเงินลงทุนเนี่ยมันก็ไหลไปที่ rooftop solar มากสูงสุดเป็นอันดับ1นะคะคือว่าเราๆ300,000 ล้านบาทซึ่งเข้าใจได้นะคะคือมันคุ้มค่ามีคนไปลงทุนเยอะแล้วแต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะเราก็เห็นเหมือนกันว่ามีเงินลงทุนราวๆ200,000 ล้านบาทนะคะไปอยู่ที่ Hydrogen Co-firing Power Plant นะคะหรือว่าโรงไฟฟ้าที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงร่วมไฮโดรเจนตอนนี้เรายังจะต้องนำเข้า 100% นะคะแล้วก็ยังมีต้นทุนที่สูงมากอยู่ซึ่งเราก็มองว่าการลงทุนนี้โอเคในตอนนี้อาจจะมี abatement cost สูงในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นก็ abatement cost ก็สามารถลดลงได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าถ้าเรามองในมุมว่าเราจะต้องเรียงลำดับความสำคัญนะคะในโลกที่มีทรัพยากรจำกัดเราจะต้องใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมคะเราควรจะเรียงลำดับเทคโนโลยีที่คุ้มค่ากว่าก็ควรจะได้ไปก่อนนะคะก็จะเห็นได้ว่าไทยเนี่ยยังมี room หรือว่ายังมีช่องว่างที่สามารถจะ prioritize จัดลำดับความสำคัญตัวเองใหม่นะคะว่าหรือว่าเราควรจะลงทุนในเทคโนโลยีอื่นที่มี abatement cost ต่ำกว่านะคะเช่นอย่างข้อ4นะคะตัว early coal phase out ก็คือการทยอยยุติหรือว่าทยอยปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินก่อนกำหนดนะคะซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่าทั้ง CCS นะคะประมาณ6เท่านะคะแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำกว่า Hydrogen Co-firing Power Plant นะคะโรงไฟฟ้าที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงร่วมนะคะถึง20เท่านะคะก็อาจจะลองจัดความสำคัญระดับความสำคัญใหม่ก็อาจจะทำให้การลงทุนเนี่ยมีประสิทธิผลมากขึ้นได้ถัดมานะคะเราก็ยังเห็นว่าถ้าเรามองว่านโยบายภาครัฐนะคะจะเป็นตัวนำการลงทุนนะคะแล้วก็ลองไปดูตามเรียกว่านะคะนโยบายตามข่าวสารหรือว่าตามแผนงานต่างๆที่รัฐบาลประกาศออกมานะคะก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงินลงทุนหรือว่าความต้องการเงินลงทุนเนี่ยก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่เทคโนโลยีที่มี abatement cost ค่อนข้างสูงหรือว่าอาจจะเป็นต้นทุนที่ยังแพงอยู่ในตอนนี้นะคะถ้าใน NDC ในแผนพลังงานชาตินะคะหรือว่าเป็นแผนของหน่วยงานเองก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะไปอยู่ที่ SMR หรือว่า small modular reactor นะคะหรือว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดจิ๋วนะคะในการผลิตไฟฟ้ามีการไปลงในไฮโดรเจนนะคะก็คือไฮโดรเจน co-firing power plant ที่ได้อธิบายไปแล้วก็ CCS ระบบกักเก็บคาร์บอนไว้ใต้พื้นดินนะคะทีนี้แต่ว่าบางหน่วยบางนโยบายก็เริ่มมีการพูดถึงตัว grid scale solar หรือว่าการใช้โซล่าในพื้นที่ขนาดใหญ่รวมไปถึง rooftop solar แล้วแต่ว่าในเทียบกับไปที่ abatement cost เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยแต่ว่าก็ยังถูกพูดถึงน้อยอยู่นะคะหรือว่าใน NDC 3.0 เองเราก็ยังไม่เห็นเราเห็นเฉพาะตัวที่เป็นแบตเตอรี่นะคะเราไม่เห็นตัวที่มันเป็นโซล่าหรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆเลยนะคะซึ่งเข้าใจว่าโอเคมันอาจจะมี abatement cost ที่คุ้มค่าและอาจจะไม่ต้องการลงทุนจากต่างประเทศแต่ว่าในเมื่อนโยบายก็ควรจะมีบาลานซ์ที่ดูทั้ง abatement cost สูงในอนาคตอาจจะต่ำลงแล้วก็ตัวที่ abatement cost คุ้มค่าแล้วค่ะถัดไปนะคะอีกตัวหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือที่เราบอกว่าเป็นการลงทุนใน enabling infrastructure นะคะอันนี้เราจะหยิบยกมา2เซกเตอร์นะคะที่เราเห็นกันชัดๆว่าเงินลงทุนที่ไปสู่โครงสร้างที่รองรับหรือว่าเอื้อให้เกิดการ adopt เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันยังขาดอยู่นะคะอันนี้เป็นภาคขนส่งก่อนนะคะภาคขนส่งเนี่ยถ้าเราไปเปิดตารางท้ายเล่ม NDC 3.0 นะคะเราจะเห็นว่ามีเงินลงทุนความต้องการเงินลงทุนเนี่ยราวๆ 71% เนี่ยไปอยู่ที่ภาค transport นะคะซึ่งในภาค transport นี้เรื่องอะไรบ้างก็มีเรื่องรถเมล์ไฟฟ้านะคะเรือไฟฟ้ารถบรรทุกไฟฟ้ารถบรรทุกไฮโดรเจนแล้วก็เรือ
รถไฟไฮโดรเจนเลยนะคะซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงแต่ว่าเรายังไม่เห็นตัวที่จะไปลงทุนที่อยู่ในตัว EV Charging Station EV Network หรือว่าโครงสร้างอื่นๆนะคะที่จะเอื้อให้เกิดการใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะคะไปได้อย่างยาวนานอาจจะพูดว่ายั่งยืนไม่ได้แต่ว่าไปต่อได้ยาวๆนะคะทีนี้พอมาเทียบกับ Tracker ก็หน้าตาพอๆกันนะคะคือว่า Tracker เนี่ย Transportation เนี่ยเป็นอันดับ2ของเงินลงทุนทั้งหมดนะคะก็ 61%ไปอยู่ที่การผลิตแบตเตอรี่รถ EV นะคะหรือว่าการผลิตรถ EV นะคะประมาณ 250,000 ล้านบาทนะคะที่เหลือก็กระจายไปตามเป็นรถเป็นเรือแล้วก็เป็นอื่นๆนะคะแต่จากทั้งหมดเนี่ยเราก็ลองไปดูว่าไม่มีคนลงทุนในตัว EV Charger EV Charging Station หรือว่าเป็น Network EV Charging Network แล้วหรือยังแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วไม่มีเงินลงทุนเพียงแค่142.7 ล้านบาทนะคะคิดเป็นเพียง 0.1% ของเงินลงทุนทั้งหมดเท่านั้นซึ่งก็เป็นอาจจะเป็นช่องว่างนะคะเป็นช่องว่างทางการลงทุนเองหรือว่าเป็นช่องว่างทาง policy ที่อาจจะต้องเริ่มหันมามองenabling infrastructure มากขึ้นเพื่อที่จะทำให้การใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันไปต่อได้ยาวๆนะคะภาคพลังงานนะคะภาคพลังงานเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้อยู่คืออยู่ใน NDC เหมือนกันนะคะก็ต้องการเงินลงทุนราวๆ 15% ซึ่งก็จะไปอยู่กับเทคโนโลยีต่างๆที่ได้ลองนำเสนอไปในตัว abatement cost แล้วนะคะก็เห็นได้ว่ามันก็จะไปที่ CCS Hydrogen Co-firing Power Plant นะคะแอมโมเนียหรือว่าการ SMR นะคะ small modular ต่างๆแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีเงินลงทุนที่จะไปที่ตัว grid ตัว transmission สายส่งนะคะหรือว่าเป็นในตัวของแบตเตอรี่ energy storage นะคะที่ต้องติดคู่กับโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะทำให้มันสามารถเก็บกักประจุไฟฟ้าได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้มีเห็นเป็นส่วนน้อยนะคะถ้าสมมติว่าเทียบกับไปที่ trackerก็จะเห็นเลยว่า 70% นะคะของเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่การผลิตไฟการผลิตไฟเนี่ยโซล่าเป็น 50% ของ 79% นั้นนะคะซึ่งก็แปลว่ามีเงินลงทุนไปที่โซลาร์เซลล์เนี่ยค่อนข้างมากแต่พอแมปกลับมานะคะดูว่าเราได้พัฒนาสายส่งแล้วหรือยังเรามีสมาร์ทกริดเราderegulate เรื่อง decentralization เราทำให้ประชาชนสามารถขายไฟได้อย่างเสรีแล้วหรือยังนะคะพอลองดูองค์ประกอบหรือว่าองค์คาพยพที่จะทำให้มันเป็น enabling infrastructure เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเงินโดยเฉพาะเราก็เห็นเพียงแค่ 78.5 ล้านบาทนะคะที่ลงทุนไปกับการปรับปรุงสายส่งนะคะให้รองรับแล้วก็เป็นการลงทุนจากฝั่งเอกชนด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเทียบกับการลงทุน private ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแค่ 0.06% เท่านั้นนะคะคือมันไม่สามารถปัดขึ้นมาให้มันมากกว่านี้ได้แล้วนะคะนี่เราพยายามสุดๆแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะลงทุนแล้วเนี่ยมันจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะคุ้มไม่คุ้มนะคะไปต่อไม่ได้ไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะอันนี้ก็เป็น argument ที่เราอยากจะนำเสนอเรื่องประสิทธิผลค่ะถามอีกหนึ่งเงินทั้งหมดนะคะเรื่องประสิทธิผลที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเงินที่เรามองเห็นว่ามันกระจายไปที่ไหนบ้างนะคะกระจายไปที่ภาคพลังงานภาคขนส่งภาคอาคารภาคเกษตรนะคะแต่เงินก้อนนี้นะคะคือเงินก้อนที่เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็น undetermined นะคะมันรวมกันอยู่นะคะก็มันเลยทำให้เราไม่สามารถวัดประสิทธิผลของเงินก้อนนี้ได้เลยซึ่งก็มีราวประมาณ 500,000 ล้านนะคะก็คือเป็นอันดับ2ของทุกเซกเตอร์เลยนะคะก็อาจจะเห็นได้ว่าแต่ว่ายังมีข่าวดีนะคะข่าวดีของปีนี้ก็คือมีบางธนาคารนะคะก็ได้เริ่มบางบริษัทนะคะก็ได้เริ่มเปิดเผยข้อมูลในระดับรายเซกเตอร์แล้วนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราพยายามจะแคร็กตัวundetermined เนี้ยค่ะให้มันสามารถวัดประสิทธิผลได้มากขึ้นนะคะซึ่งเราเองก็ได้หารือกับหน่วยงานทางภาคการเงินเหมือนกันว่าเราอยากจะแคร็กตรงนี้จะทำยังไงได้บ้างนะคะในอนาคตก็อาจจะมีการทำโฟกัสกรุ๊ปหรือว่าส่งแบบสอบถามไปลองสอบถามดูว่าสามารถแยกเงินออกมาตามภาคเศรษฐกิจเพื่อที่จะทำให้เราเห็นว่ามันไปที่ไหนได้มากขึ้นไหมค่ะจากที่เราพูดถึงภูมิทัศน์ทางการเงินทั้งหมดนะคะว่าในการลดก๊าซเรือนกระจกประเทศไทยของตอนนี้นะคะมีเงิน2 ล้านบาทนะคะ 1.3 ล้านมาจากภาคเอกชนนะคะซึ่งแบ่งเป็นบริษัทและธนาคารพาณิชย์นะคะและ2 ใน 3ของเงินนะคะไปอยู่ที่ภาคพลังงานและภาคขนส่งภาคอื่นๆมีสัดส่วนที่น้อยมากนะคะภาคเกษตรที่ต้องใช้เงินลงทุนภาคอินดัสทรีนะคะหรือว่าภาคอุตสาหกรรมที่เป็น hard to base sector ที่ต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยก็มีเงินลงทุนที่ไหลไปค่อนข้างน้อยมากเหมือนกันนะคะ
แล้วก็พอมามองว่าเงินลงทุนที่ไหลไปแล้วเนี่ยทำถึงหรือว่ามีประสิทธิผลไหมนะคะก็อาจจะยังมีคำถามอยู่ว่ามันคุ้มเราลงทุนในสิ่งที่คุ้มค่าเราหรือยังแล้วก็ที่เราลงทุนไปเนี่ยมันจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะนะคะจากฝั่ง CFNT ว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้การลงทุนเนี่ยมีประสิทธิผลมากขึ้นได้นะคะก็ข้อแรกคือถ้าสมมติเป็นโครงการทางภาครัฐนะคะเราก็อยากจะเสนอว่าควรจะใช้หรือว่าควรจะพิจารณาตัว abatement cost เนี่ยให้เป็นเกณฑ์หนึ่งในการที่เราจะเลือกว่าเราจะลงทุนอันไหนก่อนนะคะภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดนะคะการจัดสรรทรัพยากรไปสู่ถูกจุดหรือว่าคุ้มค่าที่สุดก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นการเพิ่มประสิทธิผลได้เพราะว่าในอนาคตเข้าใจว่า abatement cost สำหรับ CCS หรือว่า hydrogen co-firing power plant เนี่ยมันน่าจะลดลงค่ะก็คืออาจจะลองเกลี่ยใหม่สามารถทำให้มันมีประสิทธิผลขึ้นส่วนสำหรับการเล่นการลงทุนภาคเอกชนนะคะก็อาจจะทำได้ผ่านตัว mandatory carbon pricing นะคะหรือว่าราคาคาร์บอนภาคกลไกราคาคาร์บอนภาคบังคับนะคะซึ่งเข้าใจว่าในอนาคตมันก็จะไปอยู่ในตัวร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าพรบโลกร้อนด้วยเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้ภาคพลังงานตระหนักถึงผลกระทบแล้วก็หันมาเปลี่ยนผ่านมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิผลยิ่งขึ้นนะคะอีก2อันทางด้านขวานะคะเป็นข้อเสนอที่ CFNT เคยเสนอไปแล้วในเอกสาร 10 Climate Finance Policy Recommendations นะคะที่เราจัดทำไปเมื่อต้นปีนะคะอันแรกก็คือเราก็มองว่าถ้าจะให้มีประสิทธิผลมากขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่จะลองลดต้นทุนการกู้ยืมนะคะโดยเราก็ได้ลองนำเอกสารนี้ไปให้หน่วยงานในภาคการเงินนะคะดูว่ามันสามารถลดสัดส่วนน้ำหนักความเสี่ยงที่ให้กับที่เป็นสินเชื่อหรือ Project Finance เนี่ยให้กับโปรเจกต์ที่เป็น Renewable Energy พลังงานหมุนเวียนนะคะหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้ไหมถ้าสมมติว่าทำได้เช่นสมมติว่าลดลงครึ่งหนึ่งนะคะก็อาจจะจูงใจให้เอกชนเนี่ยเข้ามาเล่นในตลาดนี้เพิ่มมากขึ้นได้อีกนะคะข้อสุดท้ายเราก็มองว่านอกจากบริษัทธนาคารเองเนี่ยที่เป็นผู้เล่นหลักแล้วเนี่ยก็ยังมีภาค household หรือภาคครัวเรือนนะคะที่เขาสามารถลงทุนเองได้เหมือนกันเราก็เลยนำเสนอตัว on bill financing นะคะเป็นนโยบายที่ให้ครัวเรือนเนี่ยสามารถผ่อนจ่ายการลงทุนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยผ่านบิลค่าไฟก็คืออาจจะผ่าน PAMEA นะคะการไฟฟ้ามหานครหรือส่วนภูมิภาคนะคะว่าการลงทุนเนี้ยมันยังไงประชาชนต้องจ่ายค่าไฟทุกเดือนอยู่แล้วมันสามารถผ่อนจ่ายการลงทุนของโซลาร์เซลล์เนี่ยไปอยู่ในบิลค่าไฟเลยได้ไหมเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องเดินไปขอสินเชื่อจากธนาคารหรือว่าเขาอาจจะทำเองได้เลยนะคะก็เป็นการเพิ่มประสิทธิผลของการลงทุนได้ค่ะสุดท้ายนะคะก็ก่อนที่จะเข้าสู่วงเสวนานะคะก็ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดbriefing นะคะหรือว่าข้อค้นพบที่เราได้จัดทำมาแล้วนะคะดูภาพซันคีที่เราภาคภูมิใจนะคะรวมถึงระเบียบวิธีวิจัยนะคะทุกอย่างเราได้นำขึ้นเว็บไซต์โดยท่านสามารถสแกน QR code เราไปที่นั่นได้เลยนะคะก็หวังว่าข้อมูลของเรานะคะที่ฉายให้เห็นจากภูมิทัศน์ทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลดการเลือกกระจกเนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็อยากจะชวนทุกท่านคุยต่อในวงเสวนานะคะเรื่องที่ว่าจากคำว่าทำไมจะไปทำอย่างไรแล้วประสิทธิผลมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะขอบคุณค่ะช่วงเช้าเราคุยเรื่อง mitigation ไปนะครับแล้วก็มีโจทย์หลายโจทย์เลยนะครับที่พิธีกรฝากไว้ทั้งดูและดนในปีหน้านะครับช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็จะเป็นโจทย์เรื่องการนำเสนอเรื่อง adaptation นะครับการลงทุนเพื่อปรับตัวต่อภาวะโลกรวนในประเทศไทยนะครับแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคุณนัดมาเสนอก่อนนะครับแล้วก็จะมีแพนเนลชวนคุยแต่ว่าแพนเนลในช่วงหลังเนี่ยอยากจะให้วิทยากรแต่ละคนบอกว่ามีสไลด์เต็มไปหมดเลยก็เลยอยากจะชวนคุยแบบในเวอร์ชัน TED Talk ก่อนที่เราจะชวนคุยกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงก่อนที่จะไปฟังวิทยากรนะครับเราอยากรู้เหมือนกันว่า CFNT เนี่ยไปทำตัวเลขมาเห็นยังไงในมุมของ adaptation นะครับก็อยากชวนคุณธนิดานะครับรอเสรีวานิชนะครับหัวหน้าทีมวิจัยของ CFNT เนี่ยขึ้นมาเล่าโจทย์เรื่อง adaptation ของปีนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเชิญคุณนัทเลยครับขอเสียงปรบมือให้พี่นัทนิดนึงครับโอเคค่ะสวัสดีนะคะธนิดารอเสรีวานิชนะคะแนะนำตัวอีกรอบนะคะ
จริงๆช่วงบ่ายนี้เป็นช่วงที่ท้าทายนะคะทั้งผู้พูดผู้ฟังนะคะก็หวังว่าข้อมูลหรือว่า insight ใน climate adaptation ที่กำลังจะนำเสนอเนี่ยน่าจะตื่นเต้นเพียงพอที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับเรานะคะเราอาจจะไม่ได้พูดเต็มเวลานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีผู้เชี่ยวชาญอีก3ท่านที่รอที่จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วช่องว่างของ policy ด้าน climate adaptation เป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ระหว่างรอสไลด์นะคะเราก็จะไปเรื่อยค่ะคือ climate adaptation นะคะก็ถ้าตอนเช้านะคะอาจจะมีคนที่มาเฉพาะช่วงบ่ายนะคะตัว climate finance tracker นะคะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ติดตามเงินทุนที่เอาไปใช้ในการรับมือกับภาวะโลกร้อนนะคะซึ่งเราแบ่งเป็นด้านการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะหรือว่า mitigation และช่วงบ่ายนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่อง climate adaptation นะคะสไลด์ยังเป็น mitigation แต่ไม่เป็นไรนะคะเราจะพูดถึง adaptation แน่นอนค่ะซึ่งปีที่แล้วนะคะที่เราเก็บข้อมูลไปเนี่ยก็เห็นว่าเลข adaptation เนี่ยมีน้อยมากนะคะหลักราวประมาณแสนล้านบาทนะคะ130,000 ล้านบาทซึ่งไม่ถึง 10% ดีของภาค mitigation นะคะก็ปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะเริ่มจากเรามาดูกันก่อนนะคะว่าไทยเนี่ยจริงๆแล้วการลงทุนใน climate adaptation เนี่ยสำคัญไม่แพ้กับการลงทุนใน mitigation เลยนะคะถามว่าไทยเนี่ยมีจุดยืนเหมือนว่ามีอยู่ตรงไหนในสมาสากลโลกนี้นะคะคือว่าเราเนี่ยถูกจัดลำดับให้เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบสูงสุด top 20 นะคะ20 อันดับแรกนะคะจาก climate risk index นะคะก็จะเห็นว่าเราเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากนะคะสีฟ้าแท่งนั้นคือ loss นะคะ loss ที่เกิดขึ้นก็คือเราเนี่ยอาจจะอยู่อันดับที่20ก็จริงแต่ว่า loss เราเนี่ยแท่งค่อนข้างใหญ่พอเราเห็นว่าเราเนี่ยได้รับผลกระทบมากแล้วนะคะแต่เรามีความพร้อมแค่ไหนความพร้อมแค่ไหนเราไปดูจากตัว readiness ranking นะคะก็จะเห็นว่าเราเนี่ยอยู่ในลำดับที่123นะคะจากประมาณ160-80 ประเทศทั่วโลกนะคะซึ่งก็ถือว่าถ้ามองในภาพรวมก็จะเห็นว่าเราเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะคะเมื่อเช้าทางดร.อัญสรันนะคะก็ได้กล่าวไปว่าทาง World Bank เนี่ยได้ประมาณการตัวเลขที่ต้องการการลงทุนใน adaptation เนี่ยมากกว่าใน mitigation นี่นะคะแต่พอมาดูในความพร้อมเนี่ยเราก็อาจจะยังดูไม่พร้อมเท่าใดนักนะคะก็ภาพนั้นก็อาจจะนำเสนอมาได้ผ่านเงินลงทุนที่ไหลเข้าไปสู่ในภาค adaptation ของประเทศไทยนะคะก็จากปี 2018 จนถึงพฤษภาคม 2026 นะคะเงินลงทุนทั้งหมดที่ลงทุนไปใน adaptation มีอยู่ราวๆ 279,000 ล้านบาทนะคะประมาณ 200,000 กว่าล้าน 208,000 ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะทางเซเว่นทีเนี่ยเก็บร่วมกับสถาบันวิจัยป่วยอึ้งพากรของทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยค่ะก็เห็นได้ว่าภาพรวมของภูมิทัศน์ทางการเงินนะคะว่าเงินมาจากไหนและไหลไปไหนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเงินมาจากภาครัฐจะเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าในรูปนี้ก็ประมาณ 80% ที่มาจากทาง Central Government หรือว่าจากรัฐบาลกลางของเราเองเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเงินลงทุนเนี่ยมันก็ยังเป็นเงินลงทุนจากภายในประเทศอยู่ดีนะคะลำดับที่2ก็คือมี Development Financial Institution นะคะหรือว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศธนาคารเพื่อการพัฒนาเนี่ยเริ่มเข้ามาให้ funding ทางด้านนี้บ้างแล้วนะคะทีนี้ถามว่าเงินไปไหนบ้างนะคะเงินก็ยังไปอยู่ที่ค่อนข้างกระจุกตัวนะคะอยู่ที่ Water and Sanitation Sector ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำนะคะค่ะแล้วก็มาดูว่าเงินเนื่องจากว่าใน adaptation เนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่ะมันจะเป็นมีลักษณะเป็น public goods นะคะคือเป็นสินค้าสาธารณะที่คนลงทุนส่วนใหญ่มันจะเป็นภาครัฐอยู่แล้วซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่อาจจะมีสัดส่วนการลงทุนจากภาคเอกชนเนี่ยค่อนข้างน้อยอย่างในข้อมูลหน้าที่แล้วนะคะก็มี corporate ลงทุนบ้างแต่เพิ่งเข้ามาใหม่ในปีนี้นะคะแต่ว่าก็ยังน้อยมากๆอยู่แล้วเงินลงทุนนะคะก็ไปกระจุกตัวอยู่ที่ตัว water infrastructure ซะเป็นส่วนมากนะคะซึ่งในตัว water sanitation 74% เนี่ยก็กระจุกตัวอยู่ในด้านของโครงสร้างแข็งทางด้านน้ำนะคะส่วนลำดับอื่นๆนะคะเช่นตัวภาคการเกษตรเองเนี่ยหรือว่า social system ที่เมื่อเช้าทางคุณโก้ได้ลองพูดถึงว่าจริงๆแล้วมันควรจะมีการลงทุนเรื่อง social support บ้างไหมสำหรับกลุ่มเด็กหรือว่าคนแก่หรือว่าคนชราที่อาจจะไม่ได้มีศักยภาพในการปรับตัวนะคะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่ามันก็ยังขาดอยู่อีกอันนึงที่อาจจะเป็นเซกเตอร์ที่ถูกมองข้ามไปเลยนะคะก็คือเซกเตอร์เฮลท์หรือว่าสาธารณสุขนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเซกเตอร์ที่
ต้องมีความสำคัญต่อการปรับตัวเหมือนกับว่าถ้าเกิดผลกระทบขึ้นก็จะเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะทีนี้ธีมของวันนี้ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะคะคือเรามองเห็นแล้วว่าเงินลงทุนเนี่ยมันไหลมาสู่การทำ adaptation จริงๆนะคะแต่ว่ามันจะทำถึงทำจริงหรือว่าทำถึงยังไงเนี่ยเรามองเรื่องประสิทธิผลเรามองเห็นปัญหาสำคัญใน2เรื่องนะคะเรื่องที่1ก็คือว่าเรายังเห็นตัว policy gap ในเรื่องของ vulnerable groups อยู่ vulnerable group ที่เราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงเด็กเยาวชนนะคะสตรีแล้วก็คนชรานะคะซึ่งถามว่านโยบายภาครัฐไปถึงไหนแล้วนะคะเราเห็นว่านโยบายภาครัฐในเรื่องนี้มีการคอมมิตไว้แล้วใน NDC นะคะแต่ว่าใน NDC นั้นอาจจะมีเพียงแค่ประโยคสั้นๆนะคะที่ไฮไลท์ไว้ข้างบนก็คือว่าเราจะให้ความสำคัญกับการปกป้องนะคะดูแลvulnerable กลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงเยาวชนเด็กแล้วก็ผู้พิการหรือว่าผู้ทุพพลภาพนะคะซึ่งใน NDC เนี่ยถึงเราจะเห็นว่ามันมีการให้ความสำคัญแล้วแต่ก็ยังขาดส่วนที่เป็นการจัดสรรเงินทุนลงไปอีกนะคะพอเอามาเทียบกับ tracker นะคะเราก็เห็นว่าตัว tracker เนี่ยมีเงินเพียง44ล้านบาทเท่านั้นนะคะจาก 279,000 ล้านนะคะที่ลงไปกับตัว social system นะคะหรือว่าการ support โครงสร้างทางสังคมต่างๆนะคะจากทั้งหมดตัวเลขที่เราหามานะคะแล้วก็จริงๆในตัว NDC เองเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึง adaptation ไว้อยู่ในเป็นตัวหลักอยู่ในตัวเซกเตอร์ด้วยนะคะก็อาจจะเป็น policy gap ที่เราสามารถอาจจะในอนาคตสามารถลองดูว่าจะ integrate นะคะหรือว่าลองผสานผนวกรวมตัว adaptation เข้าไปยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็ข้อมูลนี้นะคะก็ยืนยันจากทางมีแหล่งข้อมูลที่ในระดับโลกที่ก็บอกว่า UNICEF เองนะคะก็จัดไทยเนี่ยให้เป็นประเทศที่อยู่ในแบนด์ที่ต่ำที่สุดนะคะที่มีการให้เงินสนับสนุนในนโยบายที่เกี่ยวกับเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะซึ่งปัญหานี้นะคะถ้ามันยังไม่ถูกแก้หรือว่ายังไม่มีการลงทุนที่มีประสิทธิผลเนี่ยก็จะยิ่งซ้ำเติมความยิ่งรับมือยากกับภาวะโลกรวนนะคะเพราะว่าในปีนี้หรือปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยที่เรียกว่าซูเปอร์เอจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็นเงินที่ลงทุนไปมีเพียงน้อยนิดมากนะคะ44ล้านที่ลงไปในตัว policy gap ด้านนี้แล้วเราก็คิดว่าซึ่งเป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าเขามีกลไกในการตั้งรับปรับตัวเนี่ยค่อนข้างต่ำก็อันนี้ก็เป็น policy gap ที่1นะคะที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆเรานำเสนอ2 policy gap หรือว่า2 key problem นะคะทีนี้key problem ที่2นะคะก็หลังจากที่เราเห็นว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ในภาค water infrastructure นะคะ water infrastructure เนี่ยก็คือโครงสร้างที่มาจัดการด้านน้ำทั้งหมดนะคะในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีเขื่อนกั้นน้ำท่วมนะคะการขุดคลองการมีอุโมงค์ผันน้ำนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าที่เราลองไปดูในงบประมาณทั้งข่าวคาดแดงและระดับท้องถิ่นนะคะก็จะเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า Grey Infrastructure Grey Infrastructure เนี่ยก็หมายถึงโครงสร้างที่ใช้คอนกรีตนะคะสีเทาก็คือเป็นโครงสร้างแข็งที่เอามากั้นน้ำที่เพื่อจัดการน้ำและเป็นเพียงโครงสร้างเดี่ยวก็คือเป็น single purpose ก็คือฉันจะสร้างเขื่อนอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันลดระดับออกไปสู่ชุมชนที่อยู่รอบๆนะคะซึ่งพอเราเข้าไปดูนะคะเกือบทั้งหมดของโครงการเนี่ยล้วนเป็น single purpose เป็นโครงการเดี่ยวและเป็น grey infrastructure ซึ่งจริงๆแล้วในตอนที่เริ่มต้นที่จะสร้างนะคะมันน่าจะเป็นความหวังดีนะคะเราหวังดีว่าการเขื่อนเนี้ย Grey Infrastructure เนี่ยมันจะช่วยป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมได้นะคะแต่มันอาจจะเป็นการความประสงค์ร้ายเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราหวังดีไปนะคะแต่ว่าเขื่อนเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมันในลักษณะด้วยตัวมันเองที่มันเป็นคอนกรีตแล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างสมบูรณ์นะคะมันก็เลยจะเป็นการลงทุนที่หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นการที่ยิ่งแก้จะยิ่งพังไหมนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามทีนี้เราก็มองว่าใน 100% เนี้ยมันดูกระจุกตัวอยู่ที่ตัวแค่เฉพาะโครงสร้างแข็งอย่างเดียวเลยทำไมมันถึงเป็นการลงทุนที่ยิ่งแก้แล้วอาจจะไม่ได้รับผลดีอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะอันแรกก็คือเรามองว่าตัวโครงสร้างแข็งเองค่ะด้วยธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในการจัดการนะคะเช่นสมมุติถ้ามีน้ำหลากมากๆมีปริมาณน้ำที่สูงเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวเขื่อนแตกเขื่อนพังน้ำล้นคลองนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับโครงสร้างแข็งที่ไม่ได้ออกมา
พร้อมกับ enabling อื่นๆนะคะเช่นสมมุติถ้าเรามีโครงสร้างแข็งก็จริงแต่เรามีการติดเซ็นเซอร์หรือว่า early warning system ว่าระดับน้ำมันจะขึ้นมาแล้วนะเราควรจะจัดการยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางอาจจะเป็นทางที่พอจะทำให้ตัว Grey Infrastructure นั้นไม่ได้มีข้อไม่ได้ต่อเพื่อจุดประสงค์เดียวซะอย่างเดียวนะคะอันแรกก็คือเขาตัว Infrastructure เนี่ยไม่ได้เกิดเหมือนกับว่าอาจจะรับไม่ได้ในกรณีที่มันรุนแรงนะคะข้อที่2ก็คือว่าพอเรามี Grey Infrastructure แล้วเนี่ยมีโครงสร้างแข็งแล้วเราก็คิดว่ามันปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะโครงสร้างมันแข็งมันกันน้ำได้มันก็เลยทำให้การลงทุนอื่นๆนะคะที่เป็นการลงทุนที่อาจจะลงทุนแล้วสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้มีประสิทธิผลมากกว่าหรือว่าพอลงทุนไปแล้วก็สามารถปรับปรุงอย่างอื่นได้มากกว่าเนี่ยโอกาสการลงทุนอื่นๆก็อาจจะน้อยลงเหมือนกับว่าพอเราคิดว่ามันปลอดภัยแล้วก็โอเคไม่ต้องไปลงทุนด้านอื่นแล้วไม่ต้องไปซัพพอร์ตทางด้านอื่นแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอย่างที่2ที่ตัว Grey Water Infrastructure เนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดในการที่จะมองว่ามันการลงทุนนั้นมีประสิทธิผลหรือเปล่านะคะส่วนข้อสุดท้ายนะคะคือ Safe Development Paradox ก็คือเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปอะค่ะเขื่อนเนี้ยมันกันน้ำท่วมได้แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะชุมชนรอบๆอะค่ะก็จะขาดความระมัดระวังหรือว่าเรามั่นใจในตัวโครงสร้างแข็งเนี้ยมากเกินไปทำให้เมื่อเกิดภัยพิบัติมาหรือว่าเกิดความรุนแรงที่เขื่อนเนี้ยเกินจะรับไหวอะค่ะผลกระทบมันก็เลยสูงตามไปด้วยเพราะเราคิดว่าเขื่อนเนี้ยมันใช่มันแน่มันทำถึงแล้วแต่จริงๆแล้วมันอาจจะทำไม่ถึงก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของโครงสร้างสีเทานะคะโครงสร้างพื้นฐานสีเทาหรือว่าโครงสร้างแข็งที่เราเห็นในตัวในภาคเศรษฐกิจที่เป็นภาคwater infrastructure หรือว่าโครงสร้างทางน้ำค่ะทีนี้เมื่อลองเทียบกลับมานะคะเหตุการณ์ที่หาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่เป็นอาจจะเป็นความล้มเหลวหรือว่าการที่รู้เท่าไม่ถึงการของตัว Grey Water Infrastructure ก็ได้นะคะอย่างแรกก็คือเขื่อนมันมีขีดจำกัดของมันเนาะขนาดเท่านี้รับน้ำได้เท่านี้นะคะก็อย่างที่กล่าวไปว่าเมื่อฝนตกหาดใหญ่เป็นฝน300 ปีค่ะมันเป็นฝนที่หนักเป็นประวัติการนะคะทำให้สุดท้ายแล้วเขื่อนมันก็รับไม่ไหวนะคะก็เกิดน้ำล้นตลิ่งน้ำล้นเขื่อนออกมานะคะอันที่2ก็คือเขื่อนเนี้ยหรือว่าผนังคลองป้องกันน้ำท่วมต่างๆเนี่ยเป็นฮาร์ดแวร์ที่ไม่ได้มีซอฟต์แวร์ติดเข้าไปด้วยก็คือมันก็เป็นแค่เขื่อนที่ไม่มีใครบอกเลยว่าเขื่อนเนี้ยจะรับได้หรือไม่ได้เมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยขาดการที่ติดตั้งซอฟต์แวร์ไม่มีใครมาเตือนภัยล่วงหน้าว่าน้ำกำลังจะล้นตลิ่งแล้วนะหรือว่าขาดการประสานงานหรือว่าการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพภายในพื้นที่เองนะคะอันที่3ก็คือเราเห็นเลยว่าตัวนี้มันคือเป็น Safe Development Paradox ก็คือพอสร้างไปปุ๊บก็คิดว่าปลอดภัยแล้วนะคะก็มีการขยายพื้นที่เมืองออกไปอีกนะคะแต่เมื่อโครงสร้างนี้มันรับไม่ไหวพื้นที่เมืองที่ขยายไปมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมากมายก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะข้อสุดท้ายก็คือว่าพอพูดถึงเรื่องการจัดการน้ำท่วมเนี่ยในหาดใหญ่เองก็จะไปคอนเซนเทรตหรือว่ากระจุกตัวอยู่เฉพาะ Single Purpose Grey Infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานสีเทาที่เป็นโครงสร้างเดี่ยวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการจัดการน้ำท่วมในพื้นที่ตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำที่จะสะท้อนว่าโครงสร้างสีเทาเนี่ยอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยิ่งแก้ยิ่งแย่หรือว่ายิ่งแก้ยิ่งพังหรือเปล่าเพราะว่าผลกระทบที่มันตามมาจากการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันคือการสร้างความเสี่ยงใหม่นะคะคือปิดความเสี่ยงเดิมเพื่อที่จะไปสร้างความเสี่ยงใหม่ก็ยังเป็นประเด็นที่น่าหารือกันต่อไปค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้เข้ามาสู่การว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะลองเพิ่ม1ก็คือว่าการลงทุนในประเทศไทยด้าน adaptation นะคะกระจุกตัวอยู่ที่ภาครัฐ80%กว่านะคะมาจากรัฐบาลกลางนะคะมีรัฐบาลท้องถิ่นอยู่บ้างแล้วก็มีเงินลงทุนจากธนาคารพัฒนาระหว่างประเทศนะคะซึ่งเราก็มองว่าเป็นภาครัฐเหมือนกันพอรวมๆแล้วค่ะเงินจากภาครัฐและเป็นทั้งในประเทศส่วนใหญ่ก็โดมิเนตไปแล้วประมาณ 80-90% นะคะเพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็อยากจะเห็น private หรือว่าภาคเอกชนเนี่ยเริ่มตื่นตัวแล้วก็ลงทุนในทางด้านนี้บ้างอาจจะเป็นในแนวผสมผสานเพื่อที่จะทำให้ภาครัฐเนี่ยเป็นตัวช่วยรับความเสี่ยงในเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วเอกชนก็เข้ามาทำให้โครงการมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะคะนี่ก็เป็นในมุมของแหล่งทุนใช่ไหมคะส่วนในอนาคตก็
เราก็ยังชี้ให้เห็นถึงว่ามันยังมี policy gap มากมายนะคะที่เราเสนอไปใน2ข้อแรกก็คือเป็นเรื่อง policy หรือว่าการลงทุนที่เข้าไปช่วยกลุ่มเปราะบางก่อนนะคะเช่นเด็กหรือว่าคนชราที่เขามีภูมิคุ้มกันในตัวเองในการจัดการกับภาวะโลกรวนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะเราเลยนำเสนอออกมาเป็น3ข้อนะคะข้อแรกก็คือเรามองว่าทุกครั้งอะค่ะที่จะมีการสร้าง water infrastructure ใหม่หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทางด้านน้ำเนี่ยเราอาจจะมองสิ่งที่เรียกว่า green gray solution ก็คือเข้าใจว่าการจัดการน้ำในแต่ละพื้นที่มันมีข้อจำกัดใช่ไหมคะบางที gray infrastructure เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าสมมติเราเลี่ยงไม่ได้แล้วเราจะผสมผสานยังไงให้มันมีบริบทของธรรมชาติหรือว่ามีเรื่องของ green nature เนี่ยเข้าไปอยู่กับเขาด้วยนะคะเพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วอะดีไซน์ลิมิตเองก็ตามหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ without ซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะถูกบรรเทาลงไปนะคะแล้วก็ควรจะมีการตรวจมี pre-disbursement screening ก่อนว่าโครงการนี้ทำไปเพื่อเป็น single purpose ไหมเพื่อเป็นโครงการโครงสร้างเดี่ยวหรือเปล่าเป็นแค่เฉพาะตัว gray infrastructure อย่างเดียวหรือเปล่านะคะเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะได้มีการลงทุนที่มีทั้งโอเคจะถ้าจะเป็น Grey Infrastructure ก็อาจจะมีบริบทของการคำนึงถึงธรรมชาติเข้ามาด้วยแล้วก็มีการติดตั้งพวกซอฟต์แวร์เสริมนะคะเช่นพวก Early Warning System ว่ามันจะถึงขีดข้อจำกัดของตัว Grey Infrastructure แล้วนะแล้วควรจะทำยังไงนะคะนี่คือข้อแรกข้อที่2ก็ถ้าสมมติเราอยากจะปิด policy gap ด้านที่มันเป็นเกี่ยวกับ vulnerable sector นะคะเราก็เสนอว่าจริงๆแล้วประเทศไทยนะคะมีแผนที่ชื่อว่าแผน NAP ก็คือ National Adaptation Planซึ่งเป็นแผนเพื่อการตั้งรับปรับตัวของประเทศเลยนะคะในระดับประเทศซึ่งเข้าใจว่าทางกรมสสและสผก็ยังดูแลมีการดำเนินการตามแผนนี้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ผลงานที่ออกมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวที่มันเป็นบัดเจ็ตหรือว่าทาร์เก็ตไปที่ตัวเด็กแล้วก็คนชราในมุมที่เกี่ยวกับการรับมือกับภาวะโลกรวนนะคะเราเข้าใจว่ามีนโยบายเพื่อการพัฒนาเด็กสังคมและคนแก่เนี่ยมากมายแต่ว่านโยบายที่เจาะจงเฉพาะเด็กคนชราที่เกี่ยวกับภาวะโลกรวนเนี่ยอาจจะยังมีค่อนข้างจำกัดหรือเราก็แทบจะไม่เห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราผนวกรวมกลุ่มเปราะบางเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะคิดแผนการรับมือกับภาวะโลกรวนในอนาคตเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็น่าจะสามารถเพิ่มประสิทธิผลของการออกนโยบายได้สุดท้ายนะคะก็อย่างที่บอกว่าเราเห็นเงินจากภาครัฐเนี่ยค่อนข้างมากนะคะมากขนาดนั้นแล้วก็อาจจะยังไม่พอนะคะเพราะว่ารวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็มีแค่ประมาณ 280,000 ล้านบาทเองนะคะถ้าสมมติเทียบกับไปที่เงินของ mitigation นะคะมันคือ2 ล้านล้านเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มีเพียงแค่ 14% เท่านั้นเองซึ่งจริงๆแล้วผลกระทบของมันนะคะก็คือยิ่งใหญ่กว่ามากเพราะฉะนั้นแล้วเราก็อาจจะมองหากลไกทางการเงินใหม่ๆเข้ามาช่วยนะคะเช่นอาจจะเป็นตัวblended finance หรือว่าเครื่องมือบางอย่างนะคะที่จะเพิ่มทางเลือกในการเข้าไปสู่ตัว loss and damage fund หรือว่ากองทุนเพื่อความเสียหายแล้วก็ป้องกันนะคะก็อันนี้ก็เป็น3ข้อเสนอหรือว่า3ไอเดียที่อาจจะช่วยให้การลงทุนในภาค adaptation เนี่ยมีประสิทธิผลมากขึ้นได้นะคะลดการพึ่งพาเงินจากรัฐด้วยการเอาเอกชนเข้าไปเสริมนะคะเปิดโอกาสให้ vulnerable group เนี่ยได้รับการปกป้องกลุ่มเปราะบางเนี่ยได้รับการดูแลมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดการกระจุกตัวของการลงทุนในโครงสร้างน้ำที่มันมักจะเป็น ingrained infrastructure นะคะหรือว่าโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างแข็งแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาที่ยิ่งแก้ยิ่งพังหรือว่ายิ่งแก้ยิ่งแย่ตามมาค่ะสุดท้ายนี้นะคะอันนี้ขอขมวดเร็วนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีก3ท่านนะคะเข้ามาร่วมผู้เชี่ยวชาญนะคะจะมาชี้ให้ฟังแต่ละปัญหานะคะว่าจริงๆแล้วจากแทร็กเกอร์ที่เราเห็นเนี่ยในความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะคะทั้งเรื่องของ policy gap เรื่องที่ vulnerable group เนี่ยมันหายไปจากแทร็กเกอร์จริงๆไหมนะคะหรือว่าจริงๆแล้วมันมีนโยบายแต่อาจจะยังไม่มีเงินลงทุนลงไปหาเขานะคะแล้วก็ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ maladaptation นะคะหรือว่าการปรับตัวที่ก่อโทษก็คือยิ่งแก้ยิ่งพังเนี่ยค่ะหวังดีประสงค์ร้ายหรือว่ายิ่งแก้ยิ่งแย่มันเกิดปิดความเสี่ยงที่1ไปสู่ความเสี่ยงที่2นะคะสร้างมอนสเตอร์ปิดฆ่ามอนสเตอร์ตัวนี้ก็ไปสร้างมอนสเตอร์ตัวใหม่นะคะก็ก่อนที่จะไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีทุกท่านมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ QR code นี้นะคะเช่นเคยนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปดูแผนภูมิ climate finance landscape ที่เราภาคภูมิใจในเรื่องเกี่ยวกับ
มีที่ adaptation ได้นะคะพร้อมกับดาวน์โหลดตัวบทความนะคะเพราะจริงๆที่นำมาเสนอเนี่ยก็จะเป็นการชี้ให้เห็นถึงpolicy gap หรือว่า key problem ที่อยู่ในเล่มแต่ว่าในเล่มเองก็จะมี insight เกี่ยวกับตัวเลขที่อยู่ใน tracker ด้วยนะคะก็อันนี้ก็สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับพี่นัทครับ